ครับสวัสดีครับสวัสดีครับซันเดย์ไรอีกแล้วนะครับผมวันนี้กลับมากับไปขี่กันในวันอาทิตย์กันนะครับวันนี้เราจะไปร้านคาเฟ่แถวสายหนึ่งกันนะครับผมอย่างนี้เรียกสวนผัก4 วัน 2แล้วแป๊บเดียว
ตึงจัดเออ4,200แล้วแบบหน้ามันเป็นจริงๆครับผมร้านอยู่นี่เลยเหรอเนี่ยเพิ่งจะเห็นนะเนี่ยร่ำรวยโชคดีประเด็นคือจอดไหนได้บ้างจอดไหนได้บ้างวะแต่นี่เป็นจริงแล้วนะเขาคงงงข้างบนมันนี่อะไรของมึงเยอะแยะไม่ยอมจอดที่จอดยากเรื่องแล้วจ้ะโคตรเร็ว มาจากเส้นบรมเสร็จตัดเข้าสวนผักเลี้ยวมาปุ๊บแล้วติดลมถึงเลยนะจะมีป้ายตัวเบลเลอร์อยู่ตรงนั้นเลยนะครับผมสังเกตเอาแล้วกันนะครับมาไม่ยาก